สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านในการสรุปข้อมูลครั้งนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของสายอากาศในตำนานที่นักเล่นย่านความถี่ต่ำทุกคนต่างก็ยกนิ้วให้นั่นก็คือสายอากาศ Beverage ครับราชาแห่งการรับสัญญาณย่านต่ำแค่ชื่อก็กินขาดแล้วใช่ไหมครับนี่คือคำจำกัดความที่บอกทุกอย่างเกี่ยวกับประสิทธิภาพอันสุดยอดของมันในโลกวิทยุสมัครเล่นเลยละครับเอาละครับเพื่อที่จะรู้จักราชาต้นนี้ให้ดีขึ้นเนี่ยเราจะมาไขปริศนากันไปทีละข้อนะครับว่าทำไมมันถึงได้ฉายานี้มาหลักการทำงานของมันต่างจากสายอากาศอื่นยังไงมันมีพลังพิเศษอะไรซ่อนอยู่แล้วก็ข้อที่สำคัญที่สุดเลยมันเป็นสายอากาศที่เหมาะกับเราหรือเปล่าโอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าปัญหาจริงๆที่สายอากาศชนิดนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจัดการมันคืออะไรกันแน่คือสำหรับคนที่เล่นย่านความถี่ต่ำๆนะครับอย่าง160หรือ80เมตรเนี่ยปัญหาใหญ่สุดๆเลยมันไม่ใช่ว่าสัญญาณเขาส่งมาเบานะครับแต่เป็นไอ้เจ้า noise หรือ QRN ที่เป็นสัญญาณรบกวนจากธรรมชาตินี่แหละครับโอ้โหมันเยอะซะจนกลบเสียงที่เราอยากจะฟังสักมิดเลยและนี่แหละครับคือจุดที่พระเอกของเราต้องออกโรงสายอากาศ Beverage ที่ถูกคิดค้นโดยคุณ Harold H. Beveridge มาตั้งแต่ปี 1921 โน่นเลยนะครับโดยมีเป้าหมายเดียวหนึ่งเดียวเท่านั้นเลยก็คือการเป็นสุดยอดผู้รับฟังเพื่อสู้กับสัญญาณรบกวนพวกนี้โดยเฉพาะครับเอาละครับมาถึงประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจที่สุดแล้วคือถ้ามองเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนสายลวดยาวๆธรรมดาเส้นหนึ่งแต่เชื่อไหมครับว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยคนละเรื่องกับสายอากาศทั่วไปเลยสไลด์นี้คือหัวใจเลยนะครับต้องตั้งใจฟังดีๆคือสายอากาศทั่วไปอย่างไดโพลมันจะทำงานแบบ resonant หรือการสั่นพ้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าคลื่นนิ่งหรือ standing waves นึกภาพตามนะครับเหมือนเราดีดสายกีตาร์มันสั่นอยู่กับที่ใช่ไหมครับแต่เจ้า Beverage เนี่ยมันทำงานด้วยหลักการที่เรียกว่า traveling wave หรือคลื่นเคลื่อนที่อันนี้จะเหมือนคลื่นในทะเลเลยครับที่มันวิ่งเข้าหาฝั่งเป็นทางเดียวเห็นภาพความต่างเลยใช่ไหมครับพูดง่ายๆเลยก็คือสัญญาณที่มันรับได้เนี่ยมันจะเดินทางไปตามสายจากต้นทางไปปลายทางในทิศทางเดียวเลยไม่มีการสะท้อนกลับไปกลับมานี่แหละครับเขาถึงเรียกมันอีกชื่อว่า wave antenna หรือสายอากาศแบบคลื่นพอเข้าใจหลักการแล้วทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้หลักการนี้เนี่ยมันให้พลังพิเศษอะไรกับมันบ้างพลังแรกเลยนะครับคือการเป็นสายอากาศสำหรับรับอย่างเดียวเท่านั้นย้ำว่ารับอย่างเดียวนะครับคือถ้าให้เอาไปส่งเนี่ยบอกเลยว่าห่วยมากเพราะว่า loss มันสูงแต่การที่มันยอมสละความสามารถในการส่งนี่แหละครับทำให้มันกลายเป็นสุดยอดนักฟังระดับ world class ไปเลยอย่างที่2อันนี้คือจุดขายหลักของมันเลยคือมันมีทิศทางการรับที่โอ้โหทั้งแคบและคมกริบเลยครับมันจะจ้องฟังเฉพาะทิศทางที่ปลายสายมันชี้ไปเท่านั้นส่วนเสียงรบกวนจากด้านข้างด้านหลังมันตัดทิ้งเรียบเลยครับเหมือนเรามีหูทิพย์ที่แบบว่าเลือกได้เลยว่าจะฟังเสียงจากทางไหนและพลังสุดท้ายซึ่งเป็นผลพวงมาจากข้อที่แล้วก็คือค่า Signal to Noise Ratio หรือ SNR ที่ดีเยี่ยมคือพอพี่แกตัดเสียงรบกวนรอบๆทิ้งไปหมดแล้วเนี่ยต่อให้สัญญาณที่เราอยากฟังมันจะเบาแค่ไหนก็ตามนะครับมันจะลอยขึ้นมาเลยครับเสียงจะใสจะชัดขึ้นมาทันทีทำให้นักเล่น CW หรือ SSB เนี่ยยิ้มเลยครับเพราะมันฟังง่ายขึ้นเยอะมากโอเคฟังดูดีไปหมดแล้วใช่ไหมครับทีนี้มาดูภาพปฏิบัติกันบ้างการจะรีดประสิทธิภาพของมันออกมาให้ได้เต็มร้อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ขึงลวดแล้วก็จบนะครับมันมีเคล็ดลับของมันอยู่มี3ข้อหลักๆที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับข้อแรกมันต้องยาวมากอย่างน้อยๆก็ 1-2 เท่าของความยาวคลื่นเลยทีเดียวข้อ2ที่ปลายสายด้านไกลสุดต้องต่อกับตัวต้านทานหรือ resistor แล้วก็ต่อลงดินด้วยและข้อสุดท้ายอันนี้แปลกมากคือมันต้องติดตั้งต่ำๆครับสูงจากพื้นแค่ 2-4 เมตรก็พอซึ่งมันกลับตาลปัดกับสายอากาศทั่วไปที่เราพยายามจะยกให้สูงๆแล้วใช่ไหมครับไอ้เจ้าตัวต้านทานที่ปลายสายนี่แหละครับคือพระเอกตัวจริงเลยหน้าที่ของมันคือดูดซับพลังงานสัญญาณที่วิ่งมาจนสุดสายไม่ให้มันสะท้อนกลับไปเหมือนกับชายหาดที่คอยซับคลื่นทะเลนั่นแหละครับพอไม่มีคลื่นสะท้อนกลับหลักการ traveling wave ก็สมบูรณ์มันเลยเกิดเป็นทิศทางการรับแบบทางเดียวที่คมกริบขึ้นมาได้มาถึงคำถามสุดท้ายที่หลายคนน่าจะอยากรู้แล้วสรุปว่าใครกันล่ะที่เหมาะกับสายอากาศเทพๆต้นนี้ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่า Beverage เนี่ยมันคือเครื่องมือเฉพาะทางสำหรับนักฟังตัวจริงไม่ใช่สายอากาศสามัญประจำบ้านที่ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ลองมาเช็คลิสต์กันดูง่ายๆเลยครับถ้าเราเป็นสาย DX คือชอบติดต่อระยะไกลในย่านต่ำแบบจริงจังมีที่ดินยาวเป็นร้อยๆเมตรและโจทย์หลักของเราคือการงัดแงะสัญญาณอ่อนๆที่จมอยู่ใน noise ถ้าใช่ทั้งหมดนี้ Beverage คือเพื่อนที่ดีที่สุดเลยครับแต่ถ้าเรามีที่จำกัดอยากได้สายอากาศต้นเดียวจบทั้งรับทั้งส่งหรือส่วนใหญ่เล่นย่านความถี่สูงก็อาจจะต้องมองหาตัวเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่าและทั้งหมดที่เล่ามานี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้มันคู่ควรกับฉายาราชาแห่งการรับสัญญาณย่านต่ำอย่างไม่มีข้อกังขาเลยจริงๆครับทิ้งท้ายด้วยคำถามน่าคิดนะครับว่าถ้า noise คือศัตรูตัวฉกาจแล้วในอนาคตอาวุธชิ้นต่อไปของเราจะเป็นอะไรโลกของวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันกว้างใหญ่และมีอะไรให้เราค้นหาอยู่เสมอเลยนะครับซึ่งผมเชื่อมากๆเลยว่าพลังของชุมชนเรานี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดถ้าเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนเคยมีประสบการณ์กับสายอากาศ beverage หรือมีเทคนิคส่วนตัวหรือมีคำถามอะไรคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับเรามาช่วยกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับแล้วพบกันบนเครื่องความถี่73ครับ